ทุกคนเคยดูหนังเรื่อง Mad Max Fury Road ไหมโลกหลังการล่มสลายจากสงครามนิวเคลียร์แหล่งน้ำปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีทำให้น้ำบริสุทธิ์มีค่ามากกว่าทองคำในคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าในหนังเขาใช้น้ำกันยังไงถ้าพร้อมแล้วอินโทรมาจุดเริ่มต้นของโลกที่ล่มสลายเกิดวิกฤตขาดแคลนพลังงานอุตสาหกรรมต่างๆเริ่มทยอยปิดตัวลงเศรษฐกิจก็เริ่มชะลอตัวลงเกิดสงครามแย่งชิงพลังงานทำให้ประชาชนออกมาประท้วงจนเกิดเป็นการจลาจลลุกลามใหญ่โตเมื่อโลกทั้งโลกเกินความควบคุมสงครามนิวเคลียร์จึงเกิดขึ้นเมืองใหญ่ถูกทำลายพื้นที่ส่วนใหญ่กลายเป็นทะเลทรายและน้ำปนเปื้อนกัมมันตภาพรังสีหลังจากโลกล่มสลายมีทหารจากโลกเก่าเหลือรอดและมีผู้นำกลุ่มอย่างพันเอกโจมัวได้ทำการปล้นฆ่าเพื่อแย่งชิงทรัพยากรรวมไปถึงรวบรวมกำลังพลด้วยในที่สุดพลเอกโจมัวก็ได้พบป้อมปราการหินขนาดใหญ่ซึ่งมีน้ำอยู่ภายในแต่ที่เพอร์เฟกต์ขนาดนี้ต้องมีคนอาศัยอยู่หลังจากการเจรจาไม่เป็นผลสงครามแย่งชิงน้ำเลยอุบัติขึ้นพันเอกโจมัวเลยได้ตัดสินใจปีนขึ้นไปยึดป้อมปราการน้ำแห่งนี้เมื่อสงครามผ่านไปได้3 วันลูกน้องของพันเอกต่างถอดใจเมื่อมองเห็นลูกน้องคนอื่นๆถูกเอามาแขวนคอไว้ทีละคนแต่ในความสิ้นหวังนั้นเองพันเอกโจมัวได้โผล่เข้ามากับหัวของผู้นำผู้ต่อต้านแล้วหลังจากนั้นผู้ติดตามของเขาก็ได้ขนานนามเขาว่า Immortal Joe หลังจากสงครามแย่งชิงน้ำได้สิ้นสุดลงป้อมปราการแห่งนี้ก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็น The Citadel และมีผู้นำอย่าง Immortal Joe ก่อนที่เราจะไปดูกันว่าที่ The Citadel เขาใช้น้ำกันยังไงเราขอย้อนกลับไปก่อนที่โลกจะล่มสลายไปดูกันว่าแต่ก่อนเราใช้น้ำกันยังไงสิ่งแรกที่เราต้องรู้เลยคือมูลค่าหน่วยสุดท้ายมูลค่าของน้ำไม่ได้ถูกกำหนดจากการใช้หน่วยแรกแต่ถูกกำหนดจากการใช้หน่วยสุดท้ายเพราะว่าการใช้น้ำหน่วยแรกๆก็เหมือนเป็นการดื่มน้ำเพื่อให้มีชีวิตรอดพอเราใช้น้ำต่อไปเรื่อยๆหน่วยท้ายๆเราจึงเปลี่ยนจากการดื่มน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดเป็นการใช้น้ำในชีวิตประจำวันแทนตัวอย่างเช่นเอาน้ำไปรดน้ำต้นไม้หรือเอาน้ำมาล้างรถจะเห็นว่าเมื่อก่อนเราใช้น้ำกันสิ้นเปลืองมากๆจึงมีนักวิชาการบางคนได้เสนอวิธีการใช้น้ำที่มีประสิทธิภาพขึ้นมาซึ่งแบบแผนการใช้น้ำที่มีประสิทธิภาพคือมูลค่าหน่วยสุดท้ายของการใช้น้ำต้องเท่ากับต้นทุนหน่วยสุดท้ายของการผลิตน้ำหมายความว่าปริมาณน้ำหน่วยสุดท้ายจากการล้างรถจะต้องเท่ากับต้นทุนของน้ำขวดสุดท้ายที่ผลิตโดยเราจะใช้ตลาดเป็นเครื่องมือในการจัดสรรทรัพยากรน้ำซึ่งจะแบ่งออกได้เป็น2 ฝั่งคือผู้บริโภคน้ำกับผู้ผลิตน้ำฝั่งผู้บริโภคน้ำผู้บริโภคจะซื้อน้ำมากินก็ต่อเมื่อประโยชน์ของการใช้น้ำเท่ากับราคาของน้ำถ้าจะให้อธิบายง่ายๆก็คือเราวิ่งมาเหนื่อยๆเลยหิวน้ำมากเลยซื้อน้ำมาขวดหนึ่งกินหมด1 ขวดก็ยังไม่พอเลยซื้อน้ำมาอีกขวดกินน้ำขวดที่2จนอิ่มเลยไม่ได้ซื้อน้ำขวดที่3แสดงว่าน้ำขวดที่3ประโยชน์ของการดื่มน้ำมันน้อยกว่าราคาของน้ำแล้วจึงไม่ได้ซื้อขวดที่3กลับมาที่ฝั่งของผู้ผลิตบ้างโดยผู้ผลิตจะหยุดผลิตน้ำก็แต่เมื่อต้นทุนหน่วยสุดท้ายของน้ำเท่ากับราคาของน้ำซึ่งก็หมายความว่าจะเลิกผลิตก็ต่อเมื่อต้นทุนของน้ำขวดสุดท้ายมันเท่ากับราคาของน้ำที่ขายอยู่จะสังเกตเห็นว่าการบริโภคน้ำกับการผลิตน้ำมันขึ้นอยู่กับราคาของน้ำถ้าเราเอาข้อสังเกตนี้มาสร้างเป็นกราฟจุดตัดระหว่างประโยชน์ที่ได้จากการใช้น้ำกับต้นทุนหน่วยสุดท้ายของการผลิตน้ำคือราคากับปริมาณการใช้ที่มีประสิทธิภาพทีนี้ก็ถึงเวลาแล้วเราจะมาดูกันว่าที่เดอะซิตาเดลเขาใช้น้ำกันยังไงเริ่มจากกราฟการจัดสรรน้ำตัว Q คือปริมาณน้ำที่มีอยู่บริเวณรอบๆเดอะซิตาเดลเราจะเปรียบเทียบการใช้น้ำของคน2 กลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มของ Immortal Joe และอีกกลุ่มคือกลุ่มของคนที่อยู่รอบๆเดอะซิตาเดลโดยเส้น MB จะบอกประโยชน์ของการใช้น้
คนที่อยู่สูงกว่าจะมีความสามารถในการใช้น้ำมากกว่าทำให้ในกราฟนี้Immortal Joe มีความสามารถในการใช้น้ำมากกว่าคนที่อยู่รอบๆ The Citadel และหลังจากเวลาผ่านไปปริมาณน้ำลดลงไปกว่าครึ่งหนึ่งทำให้กลุ่มของ Immortal Joe กลายเป็นกลุ่มที่ใช้น้ำแต่เพียงกลุ่มเดียวเพราะว่ากลุ่มอื่นไม่มีความสามารถในการใช้น้ำที่มากพอแล้วเรามาดูกันว่าการใช้น้ำแบบนี้ทำให้กลุ่มคนที่อยู่รอบๆ The Citadel เสียประโยชน์ไปมากแค่ไหนดูจากกราฟแล้วพื้นที่สีเขียวคือการใช้น้ำของ Immortal Joe คือใช้น้ำไปตั้งแต่หน่วยที่0ไปจนถึงหน่วยที่ Q ทำให้ได้รับผลประโยชน์เต็มๆและพื้นที่สีฟ้าคือน้ำที่คนรอบๆ The Citadel ได้รับจาก Immortal Joe จะเห็นได้ว่าเกิดพื้นที่สีแดงขึ้นบริเวณพื้นที่ระหว่างคน2กลุ่มพื้นที่ตรงนั้นจะถูกเรียกว่า Dead Weight Loss หรือสวัสดิการสังคมที่หายไปซึ่งการใช้น้ำแบบนี้มีอีกชื่อหนึ่งว่า First Come First Serve คือคนที่อยู่ต้นน้ำใช้น้ำจนเต็มที่เกินจุดที่มีประสิทธิภาพไปแล้วและคนที่อยู่ปลายน้ำก็ได้ใช้น้ำที่เหลือทำให้สวัสดิการของสังคมโดยรวมมันลดลงการใช้น้ำแบบที่ทำอยู่จึงไม่มีประสิทธิภาพโอเคจบแล้วกับวิธีการใช้น้ำของคนหลังจากโลกล่มสลายเป็นยังไงกันบ้างไม่แปลกใจเลยที่คนข้างล่างดูอดอยากขนาดนั้น